หมายข่าวเจาะค่ะคุณสันติสุขมะโรงศรีสุขนี้หยิบประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดต่างๆที่เกลื่อนอยู่ในประเทศไทยกับบทบาทของคสช.ในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะบทบาทและมุมมองของคสช.หรือของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของยาบ้ายาม้าหรือมุมมองของสาธารณสุขที่มีต่อยาเหล่านี้หมายข่าวเจาะคืนนี้น่าสนใจนะคะคุณสันติสุขมะโรงศรีค่ะเมื่อก่อนเราสงครามยาเสพติดเนี่ยรักวอเนี่ยมันใช้กันทั่วโลกแนวคิดอันนี้ณปัจจุบันมันไม่ใช่มันจะต้องใช้ทั้ง3ระบบให้มันสมดุลกันให้ได้ยุทธวิธีต่อสู้กับยาบ้าปัญหายาเสพติดในยุคปัจจุบันรัฐบาลจะทำยาบ้าแข่งกับพ่อค้ายาจริงหรือเปล่าธุรกิจยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนมูลค่าผลประโยชน์มหาศาลกำไรต่อเม็ดมโหฬารกลุ่มผู้ผลิตและค้ามีหลายกลุ่มหลายเครือข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติกลุ่มยาเสพติดที่ยุ่งเกี่ยวกับประเทศไทยมีมากทำลายแล้วสมัยผม1 กลุ่มมีเครือข่าย60เครือข่ายทำลายไปแล้ว24เครือข่ายผลิตจากชายขอบประเทศเพื่อนบ้านลำเลียงเข้าสู่ประเทศไทยขายบริโภคในประเทศบางส่วนและส่งไปยังประเทศอื่นๆการปราบปรามจึงต้องประสานความร่วมมือระดับนานาชาติมีปฏิบัติการแม่โขงปลอดภัยไม่ใช่สร้างภาพด้วยการไล่ฆ่ารายย่อยในประเทศอย่างเดียวกำจัดการผลิตให้มันได้อย่างจริงจังนะแหล่งผลิตถ้าท่านมาไล่จับในประเทศในขณะที่แหล่งผลิตมันก็ป้อนลงมาเนี่ยมันจะจบได้ยังไงผมถึงเล่าให้ท่านฟังว่าผมไปเจรจาเรื่องสามเหลี่ยมทองคำกับยูเอ็นขององค์กรการค้าอาชญากรรมนะครับที่สหประชาชาติพูดกับอาเซียนว่าอย่างไรพูดกับประเทศผู้ผลิตพรีเคอร์เซอร์อย่างไรปัจจุบันราคาขายปลีกยาเสพติดในตลาดมืดยาบ้าเฉลี่ยอยู่ที่120ถึง400บาทต่อเม็ดไอซ์จีละ 2,000 ถึง 3,000 บาทตักละ300ถึง500บาทโคเคน 2,500 ถึง 3,000 บาทต่อกรัมกัญชา100ถึง150บาทต่อห่อต่อถุงเฮโรอีน 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อบิ๊กยิ่งราคาแพงกำไรเยอะยิ่งมีส่วนต่างที่นำไปต่อยอดสร้างอิทธิพลจูงใจนักค้ายาปีที่แล้วมีการจับกุมคดียาบ้าระดับ1 ล้านเม็ดขึ้นไป17คดีระดับ100,000 เม็ดขึ้นไป103คดีแต่เครือข่ายการค้ายารายสำคัญก็ยังอยู่ยาเนี่ยมันเป็นสินค้าทางเศรษฐกิจหรือเปล่ามันสร้างกำไรมหาศาลใช่ไหมล่ะงั้นไอตัวยาเนี่ยถ้ามันถูกลงเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะลดผู้ที่มาทำธุรกิจทางการค้าลงยาเสพติดเกิดจากฝ่ายที่เป็นผู้ผลิตและขายและผู้ที่ซื้อการทำคือต้องลดทั้ง2 อย่างลดทั้งดีแมนด์ลดทั้งซัพพลายถ้าท่านจะมองผู้เสพติดนั้นที่จริงแล้วเขาคือผู้ที่เป็นโรคเป็นเรื้อรังนะฮะต้องอาศัยยาเสพติดเป็นโรคทางสังคมและถึงขั้นที่เป็นโรคจริงๆก็มีคือสมองขาดยาเสพติดไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าใจว่าในกระบวนการสาธารณสุขกระบวนการสุขภาพที่เขาเดินอยู่ทุกวันนี้มันจะต้องเอื้อให้แพทย์เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ยากลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งมาในเชิงของสาธารณสุขได้เพราะหลาย10ประเทศมีเกินกว่าครึ่งแล้วที่เขาไปในทางที่ถูกต้องในลักษณะที่เราพูดกันทุกวันนี้แต่เรายังไม่ไปไงด้านผู้เสพส่วนใหญ่ยังไม่สมัครใจเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาหากเปลี่ยนบัญชียาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนจากวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่1ไปเป็นประเภทที่2ยาบ้าก็ยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายรัฐบาลยังต้องเดินหน้าปราบปรามกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนทั้งกลุ่มและเครือข่ายค้ายาทั้งปราบปรามยึดทรัพย์และทำลายแหล่งผลิตในสามเหลี่ยมทองคำร่วมกับนานาชาติแม่โขงปลอดภัยแต่จะเปิดทางให้สามารถนำยาไปใช้เพื่อการบำบัดรักษาผู้เสพเสมือนผู้ป่วยใช้ในการสาธารณสุขไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะไปหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายยาทั่วไปแต่รัฐเป็นผู้ควบคุมไม่ใช่ตลาดมืดหรือกลุ่มพ่อค้ายาคุมตลาดอีกต่อไปแน่นอนจะกระทบต่อผลประโยชน์ในธุรกิจมืดของการค้ายาบ้าเวลาทำเนี่ยมันต้องทำให้ครบทั้งระบบปราบปรามเราก็ทำในเรื่องต่างประเทศที่ผมคุยให้ฟังไงเราต้องไปบล็อกต่างประเทศยังไงบล็อกพื้นที่ผลิตอย่างไรแล้วคุยเจรจากับต่างประเทศยังไงนะครับแล้วปรับแนวทางการปราบปรามภายในประเทศอย่างไรผู้ค้าผู้กลุ่มอย่างไรนี่ก็ทำไปแล้วนะแล้วก็เรื่องระบบป้องกันเรื่องระบบการเข้าชุมชนก็เราประกาศเป็นประชารัฐไปแล้วโดยมุ่งไปสู่การใช้ชุมชนเป็นตัวแก้ปัญหาหลัก
พืชพื้นบ้านที่มีสถานะเป็นยาเสพติด เช่น กระท่อม กัญชา ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาสถานะและการควบคุมใหม่ กัญชงกัญชากระท่อมเนี่ยกำลังคุยอยู่ ว่ามันจะเป็นในเรื่องเช่น การปลูกไม่มีปัญหา แต่การเอากัญชาไปกลั่นกรองแล้วเป็นเสพติดนั่นคือปัญหาต้องติดคุกไม่ต้องออกอย่างนี้เห็นไหมมันต้องพูดถึงรายละเอียดนะแล้วมันชาวบ้านเขาจะใช้เป็นยาสามัญจำบ้านได้ไงเห็นไหมถ้าเราบอกว่าทุกอย่างคือยาเสพติดมันคือปัญหาเรายอมรับตรงนี้ไหมแล้วสังคมยอมรับให้เป็นพืชของสามัญของชาวบ้านที่เขาใช้พื้นบ้านก็ปลูกมาแต่ถ้าคนเอาไปเป็นกอบเป็นกำแล้วเป็นกลั่นเข้าขวดเข้าแล้วอันนี้คือยาเสพติดมันต้องติดคุกเนี่ยมันต้องมาแยกแยะกฎหมายแยกแยะกระบวนการคือเราต้องลงรายละเอียดกันให้เยอะขึ้นไงแต่ถ้าเอาง่ายก็เหมือนปัจจุบันเนี่ยกระท่อมจับให้หมดมันก็จะเป็นอย่างนี้กฎหมายมันง่ายเกินไปที่จะทำไงงั้นการควบคุมมันต้องว่ากันในรายละเอียดอีกเยอะปัญหายาเสพติดเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติอย่างร้ายแรงนะครับสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเราจะจัดการด้วยวิธีไหนจึงจะได้ผลยั่งยืน